วิธีทำให้เนื้อเทปนะครับมีเสียงที่ชัดขึ้นเนื่องจากบางครั้งเราเอาเทปที่ไม่ได้ฟังมานานแล้วหรือว่าเก็บเอาไว้ลืมไปแล้วหยิบมาฟังเนี่ยบางครั้งเสียงมันอาจจะทุ้มอาจจะอู้อี้หรือว่ามันไม่ชัดเหมือนแต่ก่อนนะครับมันก็มีจากหลายปัจจัยอย่างเช่นราที่อยู่ในเนื้อเทปหรือว่าลักษณะของเส้นเทปมันเรียงตัวกันไม่เป็นระเบียบหรือเจอความร้อนหรือเจอความชื้นอะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เนื้อเทปมันทำให้เสียงมันอู้อี้ขึ้นนะครับการแก้ปัญหาที่ทำให้เทปมันชัดขึ้นเนี่ยก็มีหลายวิธีนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการทำความสะอาดใช้แอลกอฮอล์เช็ดใช้สำลีเช็ดนะครับอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่ควรจะต้องบำรุงรักษาเนื้อเทปโดยการล้างนะครับแต่อีกวิธีหนึ่งที่นำเสนอวันนี้ในการทำให้เนื้อเทปมันชัดขึ้นนะครับคือการเปลี่ยนหมอนรองตัวเทปนะครับหรือว่าตรงนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าหมอนรองเทปหรือเรียกว่า pressure pad นะครับวิธีเช็คง่ายๆก็คือเอามันออกมาแล้วก็ลองเช็คดูว่าตัว pressure pad เนี่ยมันมีความแข็งเกินไปหรือเปล่าลองบีบดูก็ได้นะครับถ้ามันแข็งเกินไปก็อาจจะทำให้เวลาที่เราเล่นเทปเนี่ยแล้วเนื้อเทปสัมผัสกับหัวเทปที่เล่นนะครับแผ่นอันนี้มันมีความถ้ามันมีความแข็งมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้การสัมผัสของเนื้อเทปทำได้ไม่ดีเสียงที่ออกมาก็เลยไม่ชัดนะครับpressure pad ที่ดีควรจะมีความนุ่มระดับหนึ่งคือเวลาเราบีบหรือเราสัมผัสเข้าไปมันสามารถหดตัวได้เล็กน้อยมันมีการกดตัวลงเล็กน้อยนะครับหรือบางครั้งเนี่ยเทปที่มันไม่ได้ใช้มานานแล้วนะครับไอตัว pressure pad มันอาจจะโดนกดลงไปด้านล่างก็ได้นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือต้องดันมันขึ้นมาดัน pressure pad มันขึ้นมาให้มันนูนขึ้นเพื่อจะได้ดันเนื้อเทปให้มันนูนขึ้นเวลาที่เล่นเทปแล้วเนี่ยมันจะได้สัมผัสกับหัวอ่านของเครื่องเล่นเทปได้ดีขึ้นเสียงมันก็ออกมาชัดขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้จะแนะนำทั้ง2วิธีเลยนะครับเทปอันนี้มีอายุก็น่าจะเกิน30ปีมาแล้วนะครับค่อนข้างเก่าเลยพอลองฟังดูแล้วมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเสียงข้างซ้ายกับข้างขวาหรือว่าเวลาเล่นหน้า A กับหน้า B เนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็เลยต้องลองมาเช็คว่าตัว pressure pad มันยังนิ่มดีอยู่หรือเปล่านะครับก่อนอื่นเราก็ต้องแกะมันออกมาใช้น็อตขันมันออกมาทั้ง5ตัวนะครับปกติแล้วเทปนะครับจะมีน็อต5ตัวนี้อยู่หน้า A เสมอนะครับถ้าไม่แน่ใจว่าบางครั้งตัวสติกเกอร์ที่ติดอยู่ในเทปมันอาจจะหลุดลอกออกไปแล้วเราไม่แน่ใจว่ามันคือหน้าไหนนะครับให้สังเกตว่าหน้าที่มีน็อตอยู่นั่นคือหน้า A เสมอพอเปิดออกมาแล้วนะครับบางครั้งเราอาจจะต้องทำความสะอาดตัวแผ่นอันนี้หรือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับโดยเอามาจากเทปที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าที่มันใหม่ๆนะครับก็แกะออกมาแล้วดูนะครับต่อไปเราจะมาดูตัวเฉพาะ pressure pad อย่างเดียวนะครับดูว่ามันลักษณะมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับจริงๆถ้ามีที่คีบด้วยก็จะดีนะครับจะได้คีบออกมาได้ง่ายขึ้นนะทีนี้มาดูลักษณะของ pressure pad นะครับอันนี้ยังมีความนิ่มอยู่นะครับมีความนิ่มอยู่เอามือจิกไปแล้วยังจิกได้เล็บจิกไปยังได้อยู่นะครับถ้ามันแข็งมากเกินไปก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัว pressure pad นะครับอาจจะหา pressure pad ใหม่ๆเอามาจากม้วนเทปที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับหรือว่าที่มันยังเป็นสภาพใหม่อยู่นี่แต่ว่าอันนี้ที่ยกตัวอย่างมานี้ค่อนข้างเก่าแล้วก็แข็งมากนะครับอาจจะมีอันนี้ที่ค่อนข้างนิ่มหน่อยนะครับจับแล้วนิ่มๆหน่อยถ้าม้วนเทปอันนั้นมันแข็งมากก็เปลี่ยนมาใช้อันที่นิ่มๆได้นะครับเวลาที่เนื้อเทปมันวิ่งผ่านตัวแผ่นรองอันนี้ไปมันก็จะนุ่มขึ้นเสียงที่ออกมาก็จะชัดเจนขึ้นนะครับแต่ของเก่าของเขาเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับเราก็เลยไม่เปลี่ยนอันนะครับท
ทีนี้นะครับอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้มันชัดเสียงมันชัดขึ้นก็คือการดันตัว pressure pad ให้มันนูนขึ้นทีนี้พอมันนูนขึ้นเนี่ยมันก็จะสัมผัสกับตัวหัวอ่านได้ชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวจะแนะนำวิธีดันง่ายๆนะครับก็คือการดัดคล้ายๆกับการดัดมันให้มันโค้งขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่อย่าให้มันโค้งมากเกินไปนะครับทีนี้มันอาจจะหลุดออกจากขาของมันได้นะครับดันให้มันโค้งเล็กน้อยลักษณะอย่างนี้นะครับถ้ามันแข็งเกินไปอาจจะใช้เล็บขูดมันออกนิดนึงนะครับบางครั้งมันอาจจะมีคราบสนิมหรือคราบที่มันทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศมันก็อาจจะแข็งได้นะครับรวมถึงตัวแกนเหล็กตรงนี้ด้วยนะครับถ้าใช้เล็บขูดหรือใช้อะไรทำความสะอาดนิดนึงก็มันก็จะสะอาดขึ้นนะครับประมาณนี้ให้มันนูนเล็กน้อยนะครับไม่ต้องมากนะครับประมาณนี้นะครับใส่เสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในร่องประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็เรียงเส้นเทปให้มันอยู่เข้าที่เข้าทางนะครับการเรียงเส้นเทปนะครับเป็นไปได้เราควรจะกรอเอาไว้ให้สุดหน้าหนึ่งก่อนเสมอเพราะเวลาถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะได้แงะมันออกมาได้เวลาหมุนเส้นเทปกลับเข้าไปอย่างเดิมมันจะได้ไม่พันกันนะครับเพราะถ้าพันกันนี่เรื่องใหญ่เลยนี่ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็ประกอบใส่เหมือนเดิมเอาแผ่นรองใส่ไปก่อนนะครับก็เอาตัวเทปใส่ทับเข้าไปอีก1ชั้นนะครับแล้วก็ขันน็อตกลับเหมือนเดิมทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการเปลี่ยน pressure pad กับการดัน pressure pad ให้มันนูนขึ้นนะครับถ้านูนขึ้นแล้วมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับประมาณนี้เวลาที่เนื้อเทปสัมผัสกับหัวอ่านเนี่ยมันก็จะสัมผัสได้ชิดแนบชิดกันมากขึ้นเสียงที่ออกมามันก็จะชัดขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ควรระวังก็คืออย่าดันให้มันนูนมากเกินไปถ้านูนมากเกินไปนานๆเข้าเนี่ยมันอาจจะทำให้เนื้อเทปมันถูกกดมากแล้วเครื่องเล่นบางเครื่องมันอาจจะกินเนื้อเทปไปด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงให้มันนูนขึ้นมาอย่าเป็นไปได้อย่าให้มันเกินกว่าตัวเทปอย่างนี้นะครับถ้ามันนูนออกมาเยอะๆก็ไม่ดีนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งถ้าไม่อยากแกะมันออกมาสมมุติถ้าลองดึงเส้นเทปดูแล้วเนี่ยลองเช็คแล้วว่าตัว pressure pad ยังนิ่มใช้ได้อยู่แต่อยากให้มันเสียงมันชัดขึ้นนะครับง่ายๆเลยก็คือใช้ไม้จิ้มฟันนะครับมาง้างตัวขามันให้มันนูนขึ้นเล็กน้อยนะครับไม่จำเป็นจะต้องขันน็อตออกมาก็ได้นะครับเอาไม้จิ้มฟันขันโทษครับเอาไม้จิ้มฟันดันตัวขามันขึ้นมาให้มันนูนขึ้นทั้งสองข้างนะครับแล้วเวลาไปฟังมันก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ